สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวอันเข้มข้นจากโลกของนิยายกำลังภายในจีนค่ะในคลิปก่อนหน้านี้เราได้เล่าถึงฤทธิ์มีดสั้นผลงานอมตะของโกเล้งซึ่งถูกดัดแปลงไปสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วแต่คลิปนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่เนื้อเรื่องจากต้นฉบับที่แท้จริงเพื่อสัมผัสเสน่ห์ของบทประพันธ์ดั้งเดิมที่เต็มไปด้วยความลุ่มลึกและการหักมุมที่เหนือคาดสำหรับคลิปนี้เราจะเล่าเรื่องจนถึงบทที่เกี่ยวกับโจรดอกเหมยเท่านั้นนะคะ Thank you for watching our video. If you like this video, please like, subscribe, and share it with your friends. ในวันที่ดินฟ้าอากาศแสนจะหนาวเหน็บหิมะโปรยปลายปกคลุมทุกพื้นที่โลกดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ใต้ความขาวโพลนของหิมะรถม้าคันหนึ่งแล่นผ่านไปอย่างเชื่องช้าที่อยู่ข้างในรถนั้นคือชายผู้ยิ่งใหญ่ที่มีนามว่าลี่คิมฮวงแม้เขาจะอยู่ในรถม้าที่อบอุ่นแต่ความรู้สึกเบื่อหน่ายก็ยังเกาะกุมใจของเขาด้วยระยะทางที่ยาวไกลทำให้เขาหันไปพึ่งสุราและเริ่มแกะสลักรูปจากท่อนไม้รูปสลักที่เขาแกะทุกครั้งดูเหมือนจะสะท้อนความคิดถึงใครบางคนที่เกาะกุมอยู่ในหัวใจของเขาเมื่อรูปสลักถูกแกะจนใกล้สำเร็จลี่คิมฮวงพลันกระโดดลงจากรถม้าแล้วใช้มือขุดหลุมในพื้นหิมะและฝังท่อนไม้นั้นไว้ในความหนาวเย็นก่อนจะสังเกตเห็นรอยเท้าสายหนึ่งข้างตัวรถรอยเท้าที่บอกเล่าเรื่องราวของบุคคลผู้เดินเดียวดายท่ามกลางความหนาวเหน็บรอยเท้านั้นดูราวกับไม่มีที่สิ้นสุดไม่ทราบว่ามาจากที่ใดหรือจะเดินไปที่ใดลี่คิมฮวงถอนหายใจพึมพำกับตัวเองว่าบุคคลผู้นั้นต้องเป็นคนที่เดียวดายน่าเวทนาอย่างยิ่งแต่ตัวของลี่คิมฮวงเองใหญ่ก็ไม่ใช่คนที่โดดเดี่ยวเดียวดายผู้หนึ่งเช่นกันเมื่อรถม้าได้เคลื่อนตัวออกไปและแล้วลี่คิมฮวงก็ได้พบกับร่างของบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งบุรุษผู้นั้นดูโดดเดี่ยวท่ามกลางความหนาวเหน็บแม้เขาจะสวมใส่เพียงเสื้อผ้าเบาๆแต่ร่างกายยังคงเหยียดตรงน้ำแข็งและหิมะไม่อาจทำให้เขาสยบยอมลงได้ลี่คิมฮวงผลักประตูรถออกและเชิญเขาขึ้นรถแต่บุรุษหนุ่มกลับปฏิเสธแม้อยู่ในบรรยากาศอันหนาวเหน็บเช่นนี้แต่เขาก็ไม่ต้องการรับบุญคุณจากผู้ใดลี่คิมฮวงยิ้มและเชิญเขาดื่มสุราแต่กลับได้รับการปฏิเสธอีกครั้งบุรุษหนุ่มบอกว่าเขาไม่ดื่มสิ่งที่ไม่ได้ซื้อมาด้วยตนเองท่าทีอันดื้อรั้นนี้ทำให้ลี่คิมฮวงรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งลี่คิมฮวงมองเห็นความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นในตัวของชายหนุ่มผู้นี้กระบี่ที่เสียบอยู่ที่เอวของบุรุษหนุ่มยิ่งทำให้รู้สึกน่าสนใจมันดูไม่เหมือนกระบี่ทั่วไปเป็นเพียงแผ่นเหล็กบางๆที่มีด้ามจับที่ทำขึ้นจากไม้สองแผ่นดูแล้วคล้ายของเล่นเด็กมากกว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่าคนเมื่อรถม้าของลี่คิมฮวงเคลื่อนตัวต่อไปจนถึงโรงเตี๋ยมเล็กๆในเมืองท่ามกลางความหนาวเหน็บลี่คิมฮวงเลือกโต๊ะที่อยู่มุมห้องตัวหนึ่งสั่งสุราและอาหารแล้วก็เริ่มแกะสลักอีกครั้งสายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตูโรงเตี๋ยมเป็นครั้งคราวราวกับกำลังรอคอยใครบางคนอยู่ที่โรงเตี๋ยมแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนเพราะมีขบวนของสำนักคุ้มกันภัยราชสีห์ทองนำโดยจูกัวลุยผู้มีฉายากระบี่พายุพวกมันเริ่มลงมือดื่มกินกันอย่างหนักเมื่อผ่านไปหลายจอกสุราก็ไม่อาจอุดปากพวกมันเอาไว้ได้จูกัวลุยเริ่มคุยโวโอ้อวดถึงความเก่งกาจของตัวเองมันเล่าว่าครั้งหนึ่งมันเคยถูกดักปล้นสินค้าที่คุ้มกันไปแต่จูกัวลุยเพียงสะบัดกระบี่ออกไปเบาๆก็แทงเข้าใส่คอหอยของหัวหน้าโจรผู้นั้นขาดใจตายจากนั้นจูกัวลุยตะโกนสั่งบรรดาลูกสมุนโจรว่าหากยังอยากมีชีวิตอยู่ขอเพียงคลานไปรอบๆพื้นมันจะยอมไว้ชีวิตพูดจบมันก็แผดเสียงหัวเราะออกมาดังกึกก้องลูกสมุนต่างก็พากันหัวเราะออกมาอย่างพร้อมเพรียงขณะเวลานั้นมีลมหอบหนึ่งวูบขึ้นเงาร่างสองสายลอยละลิ้วเข้ามาที่แท้ก็คืออสรพิษดำกับอสรพิษขาวพวกมันเดินเข้าไปหาจูกัวลุยกล่าวว่ามอบห่อผ้ามาแล้วเราจะไว้ชีวิตจูกัวลุยยิ้มขึ้นบอกว่าถ้าพวกท่านอยากได้ก็ต้องแสดงฝีมือให้เห็นเมื่อข้าพเจ้ากลับไปจะได้มีคำแก้ตัวกับหัวหน้าจากนั้นมันเขี่ยจานลูกชิ้นที่วางอยู่บนโต๊ะให้ลอยขึ้นเมื่อลูกชิ้นกระดอนออกจากจานจูกัวลุยได้ใช้กระบี่ฟันลูกชิ้น10 กว่าลูกขาดออกเป็น2 ท่อนแล้วมันก็กล่าวอย่างภูมิใจในฝีมือตัวเองว่าหากท่านทั้งสองทำแบบนี้ได้เราจึงจะยอมมอบห่อผ้าให้เล่ห์เหลี่ยมที่มันใช้ครั้งนี้ผู้อื่นได้แต่ฟันลูกชิ้นไม่อาจฟันศีรษะมันหลุดไปต่อให้มันจะแพ้อย่างน้อยมันก็ยังเก็บรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ได้อสรพิษดำหัวเราะออกไปแล้วบอกว่าฝีมืออย่างท่านก็เป็นได้แค่คนครัวเท่านั้นแหละจากนั้นมันสูดหายใจลึกๆลูกชิ้นที่ตกกลาดเกลื่อนอยู่บนพื้นพลันลอยขึ้นอสรพิษดำเพียงตวัดข้อมือไปมาในชั่วพริบตาลูกชิ้นทั้งหมดต่างถูกเสียบร้อยอยู่บนกระบี่แม้คนที่ไม่รู้จักวิชาบูยังดูออกว่าจะฟันลูกชิ้นเป็น2 ท่อนแม้ไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่จะร้อยลูกชิ้นไว้บนกระบี่กลับยากยิ่งกว่าเพราะนั่นต้องใช้ข้อมือที่ไวอย่างยิ่งรวมถึงประสาทสายตาก็ต้องไวอย่างยิ่งอีกด้วยใบหน้าจูกัวลุยซีดขาวราวกับเป็นซากศพพูดขึ้นว่าในเมื่อท่านพอใจห่อผ้านี้ก็เอาไปเถอะอสรพิษขาวพลันกล่าวขึ้นบ้างท่านหากยอมคลานรอบพื้นหนึ่งรอบเราสองพี่น้องจะละเว้นชีวิตคำพูดประโยคที่มันคุยโวโอ้อวดตัวเองอยู่เมื่อครู่ตอนนี้กลับย้อนมาทิ่มแทงมันเองซะแล้วใบหน้าจูกัวลุยบัดเดียวแดงบัดเดียวซีดขาวทุกผู้คนต่างเข้าใจว่ามันเตรียมจะต่อสู้เสี่ยงชีวิตแน่ๆแต่มิคาดมันถึงกับก้มลงไปคลานกับพื้นซะอย่างนั้นลี่คิมฮวงได้แต่ถอนใจพึมพำขึ้นว่ามิน่าเล่าคนเช่นมันถึงยังมีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้แม้น้ำเสียงของลี่คิมฮวงจะกล่าวอย่างแผ่วเบาแต่อสรพิษทั้งสองกลับได้ยินดังนั้นมันจึงร้องตะโกนขึ้นว่าที่แท้ยังมียอดฝีมืออยู่ที่นี่ถ้าอย่างนั้นหากว่าใครมีกระบี่ไวกว่าเราพี่น้องเราไม่เพียงจะมอบห่อผ้าแก่มันศีรษะของเราก็ยังจะมอบให้มันไปอีกด้วยศีรษะของท่านมีค่ากี่ตำลึงเสียงนี้ดังมาจากทางด้านนอกตอนนี้บุรุษหนุ่มผู้นั้นได้เดินมาถึงแล้วอสรพิษขาวจับจ้องมองมันอยู่ชั่วครู่จากนั้นจึงถามออกไปว่าคำพูดเมื่อครู่เป็นของท่านกระมังใช่แล้วบุรุษหนุ่มผู้นั้นตอบมาเพียงสั้นๆอสรพิษขาวกวาดตามองบุรุษหนุ่มผู้นั้นไปมาจากนั้นสายตาพลันหยุดอยู่ที่กระบี่แล้วมันก็แผดเสียงหัวเราะออกมาราวกับไม่เคยเจอเรื่องตลกขบขันเช่นนี้มาก่อนในชีวิตหลังจากเสียงหัวเราะของมันสงบลงอสรพิษขาวจึงกล่าวออกไปว่าศีรษะเราแม้ทองพันตำลึงก็ยังซื้อไม่ได้บุรุษหนุ่มผู้นั้นบอกว่าพันตำลึงแพงไปเราต้องการแค่50อสรพิษขาวเห็นมันกล่าววาจาจริงจังราวกับไม่ได้เป็นเรื่องล้อเล่นแต่เมื่อมองดูกระบี่ของบุรุษหนุ่มผู้นั้นก็อดยิ้มขึ้นมาไม่ได้กล่าวออกไปว่าเอาเถิดขอเพียงท่านทำได้ดังนี้เราให้ท่าน50ตำลึงพูดจบมันสะบัดกระบี่ออกไปวูบหนึ่งจากนั้นเป่าลมออกไปเบาๆเทียนไขถึงกับถูกฟันขาดออกเป็น7ท่อนมันยิ้มขึ้นเล็กน้อยจับจ้องมองดูกระบี่ของบุรุษหนุ่มผู้นั้นแล้วถามไปว่าท่านสามารถทำแบบเราได้หรือไม่บุรุษหนุ่มผู้นั้นกล่าวออกมาอย่างช้าๆกระบี่เราไม่ได้เอาไว้ฟันเทียนไขอสรพิษขาวแสะยิ้มขึ้นถามว่าแล้วเศษเหล็กของเล่นทารกเช่นนั้นมีไว้ทำอะไรบุรุษหนุ่มผู้นั้นยังคงกล่าวออกมาอย่างช้าๆมีไว้ฆ่าท่านคำว่าท่านพอหลุดจากปากกระบี่ได้แทงออกไปแล้วไม่มีผู้ใดมองเห็นว่ากระบี่นั้นแทงออกไปได้อย่างไรมองเห็นอีกทีกระบี่ก็ทะลุคอหอยอสรพิษขาวไปแล้วไม่มีแม้กระทั่งโลหิตที่ไหลออกมาเนื่องเพราะรวดเร็วจนกระทั่งโลหิตยังไหลไม่ทันจนเมื่อบุรุษหนุ่มชักกระบี่กลับโลหิตสดๆได้พุ่งออกเป็นทางยาวลมหายใจเฮือกสุดท้ายของอสรพิษขาวที่อัดอั้นไว้จึงได้ถูกระบายออกมาจากนั้นร่างมันพลันล้มคว่ำลงนับว่าเป็นกระบี่ที่รวดเร็วเหลือร้ายอย่างยิ่งจริงๆขณะเวลานั้นพลันมีพลังลมสายหนึ่งแหวกอากาศพุ่งเข้าใส่กลางหลังบุรุษหนุ่มผู้นั้นจูกัวลุยไม่ทราบลุกจากคลานบนพื้นตั้งแต่เมื่อใดมันหยิบกระบี่แทงใส่กลางหลังบุรุษหนุ่มรวดเร็วดั่งสายฟ้าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นจูกัวลุยพ่ายแพ้ให้กับอสรพิษขาวถูกอสรพิษขาวสั่งให้มันคลานไปรอบๆพื้นอสรพิษขาวแม้ไม่ได้ฆ่ามันแต่ได้หยามประณามมันจนไม่มีปัญญาคลุกคลีในวงนักเลงได้อีกมันมีแต่ต้องฆ่าบุรุษหนุ่มผู้นั้นให้ได้วันหน้ามันจึงยังพอจะยืดอกเอาเรื่องนี้ไปคุยโวโอ้อวดต่อไปได้อีกกระบี่นั้นพุ่งเข้าใส่กลางหลังบุรุษหนุ่มอย่างรวดเร็วแต่ขณะเวลาเดียวกันนั้นเองปรากฏมีประกายสายหนึ่งรวดเร็วยิ่งกว่าได้ยินเพียงเสียงลมแหวกอากาศร่างจูกัวลุยที่กำลังพุ่งไปทางเบื้องหน้าพลันดีดกระดอนกลับไปด้านหลังราวกับถูกกระชากให้กระเด็นกลับไปจูกัวลุยร้องเสียงดังกึกก้องที่คอหอยของมันปรากฏมีดเล่มหนึ่งปักตรึงอยู่นั่นคือมีดอันสุดอำมหิตบุรุษหนุ่มเดินตรงเข้าไปหาลี่คิมฮวงก่อนจะกล่าวคำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นว่าข้าพเจ้าเชิญท่านดื่มสุรานี่คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างลี่คิมฮวงและชายหนุ่มผู้มีนามว่าอาหุยทั้งสองต่างถูกชะตากันในทันทีทั้งด้วยความเด็ดเดี่ยวและความซื่อสัตย์ที่มีต่อกันโดยเฉพาะในยุทธจักรที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและเล่ห์เหลี่ยมความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์และตรงไปตรงมาเช่นนี้หาได้ยากยิ่งอาหุยผู้มีกระบี่รวดเร็วเหนือใครกับลี่คิมฮวงผู้มีมีดบินที่ไม่เคยพลาดเป้าทั้งสองต่างกลายเป็นเพื่อนร่วมทางในยุทธจักรที่โหดร้ายและเดียวดายลี่คิมฮวงแม้เฉยชาต่อการมีชื่อเสียงแต่อาหุยกลับมีปณิธานว่าสักวันเขาจะต้องมีชื่อเสียงที่โด่งดังให้ได้การพบกันของลี่คิมฮวงและอาหุยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค
ทั้งสองคือบุรุษผู้โดดเดี่ยวในแบบของตนเองแต่กลับพบมิตรภาพที่แท้จริงในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และความกล้าหาญในยุทธจักรที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงลีคิมฮวงชายผู้ยิ่งใหญ่ในยุทธจักรและอาฮุยบุรุษหนุ่มผู้ไม่ยอมจำนนต่อความหนาวเหน็บทั้งสองกำลังจะสร้างตำนานบทใหม่ในยุทธจักรที่ไม่มีวันลืมเลือนระหว่างที่ทั้งสองกำลังนั่งดื่มสุรากันขณะเวลานั้นพลันมีกลุ่มคนปรากฏขึ้นจำนวน6 คนหนึ่งคือแฉเม่งฉายาราชสีทองเจ้าของสำนักคุ้มกันภัยอีกคนคือง้อยี่ซิงแสฉายาเทพเดินหนไร้เงาอีก4 คนเป็นศิษย์ของทารกเบญจพิตรแห่งถ้ำสุดสำราญที่อยู่ในดินแดนชนชาวแมวที่แฉเม่งพาคนมาตามหาลี่คิมฮวงเพราะต้องการทวงถามห่อผ้าเพราะเข้าใจว่าตอนนี้ห่อผ้าอยู่กับลี่คิมฮวงลี่คิมฮวงได้แต่ลูบคลำมีดสั้นในมือเบาๆพร้อมกับกล่าวว่าใช่แล้วตอนนี้ห่อผ้าอยู่กับข้าพเจ้าแต่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะคืนให้ดีหรือไม่ขอเวลาไตร่ตรองก่อนสัก1 ชั่วยามศิษย์ของทารกเบญจพิตรผู้หนึ่งพลันกล่าวขึ้นมาว่าเวลาตั้ง1 ชั่วยามไม่รู้จะเตลิดหนีไปไกลถึงไหนแล้วง้อยี่ซิงแสจึงรีบกล่าวขึ้นมาว่านับตั้งแต่เซี่ยวลี้ถ้ำฮวยออกสู่บูลิมจนกระทั่งถอนตัวออกจากยุทธภพยังไม่เคยได้ยินว่าท่านหลบหนีหน้าใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวดังนั้นเองพวกมันจึงพากันล่าถอยกลับไปเมื่ออาหุยเห็นเช่นนั้นจึงถามว่าในเมื่อห่อผ้าไม่ได้อยู่ที่ท่านเหตุใดต้องยอมรับกับพวกมันด้วยลี่คิมฮวงหัวเราะแล้วบอกว่าต่อให้ปฏิเสธพวกมันก็ไม่เชื่ออยู่ดีดังนั้นในเวลา1 ชั่วยามข้าพเจ้าจะต้องหาคนคนหนึ่งให้เจออาหุยถามว่าใช่คนร่างเตี้ยที่สวมเสื้อนวมนั้นหรือไม่ลี่คิมฮวงแย้มยิ้มพยักหน้ากล่าวว่าใช่แล้วในเมื่อจูกัวลุยตายไปผู้ที่รู้คุณค่าสิ่งของที่อยู่ในห่อผ้านั้นจึงมีแต่มันผู้เดียวตอนนี้เราคิดว่ามันคงยังรวมตัวอยู่กับบรรดาพวกแฉเม่งมันกลัวแฉเม่งรู้ว่าที่แท้ห่อผ้าอยู่ที่มันต้องยังไม่กล้าหลบหนีไปไหนและก็เป็นมันนี่แหละที่บอกร่องรอยของพวกเราให้แฉเม่งรู้เพราะมันต้องการป้ายความผิดมาที่เราดังนั้นหากเราหาตัวแฉเม่งเจอเราก็จะเจอมันด้วยเช่นกันผู้จบลี่คิมฮวงได้เทสุราลงบนชามแล้วยื่นให้อาหุยพร้อมกับกล่าวว่าเราขอคารวะท่านอีกจอกหนึ่งอาหุยพลันถามขึ้นว่าท่านไม่ต้องการให้ข้าพเจ้าติดตามท่านไปอย่างนั้นหรือลี่คิมฮวงบอกว่าเราคล้ายมีมิตรสหายเป็นความโชคร้ายและความยุ่งยากตัวท่านยังมีอนาคตอีกยาวไกลการติดตามเราไปล้วนไม่มีประโยชน์อันใดต่อท่านเลยลี่คิมฮวงสืบเสาะจนพบที่พักของแฉเม่งจากนั้นมองเห็นแฉเม่งยืนอยู่เพียงลำพังแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆจึงพบว่าแฉเม่งตายแล้วที่คอหอยของมันมีรอยแทงทะลุอยู่1 รูคนผู้นั้นหลังจากแทงกระบี่ออกไปก็ชักกลับอย่างรวดเร็วไม่ได้ใช้เรี่ยวแรงฟุ่มเฟือยแม้แต่น้อยจึงไม่มีพลังอื่นใดไปกระแทกร่างแฉเม่งให้ล้มลงเมื่อเดินมาไม่ไกลจากบริเวณนั้นเท่าใดนักลี่คิมฮวงก็พบศพ4 ศพที่เป็นศิษย์ของทารกเบญจพิตรพวกมันนอนตายอยู่เป็นรูปกากบาทใบหน้ายังปรากฏรอยยิ้มลี่คิมฮวงหลับตานึกภาพคล้ายพบเห็นพวกมันรายล้อมคนผู้หนึ่งไว้ขณะแสะยิ้มกำลังจะกล่าววาจากระบี่ก็แทงทะลุคอหอยพวกมันเข้าให้แล้วพวกมันตายโดยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายดังนั้นจึงตายในสภาพที่ยังมีรอยยิ้มอยู่ต่อมาลี่คิมฮวงก็พบศพง้อยี่ซิงแสมันยังไม่ทันจะซัดอาวุธลับออกไปกระบี่ก็ทะลวงคอหอยมันเข้าให้แล้วลี่คิมฮวงแย้มยิ้มกล่าวพึมพำขึ้นว่ายังมีใครกล้าบอกว่ากระบี่ของมันเป็นของเล่นทารกอยู่อีกหรือจากนั้นลี่คิมฮวงก็พบคนที่กำลังตามหามันถูกมัดเอาไว้กับเสามีเฒ่าแก่ของที่นี่ยืนคุมเชิงอยู่อาหุยยังใช้ผ้าอุดปากของมันเอาไว้เนื่องเพราะกลัวว่ามันจะใช้วาจาข่มขู่หรือหลอกล่อด้วยเงินทองเพื่อให้เฒ่าแก่ร้านปล่อยตัวเจตนาของอาหุยคือต้องการทิ้งคนผู้นี้ไว้ให้ลี่คิมฮวงมาสอบปากคำลี่คิมฮวงรู้สึกชื่นชมในความรอบคอบอย่างยิ่งเพียงแต่ยังแอบสงสัยว่าทำไมอาหุยไม่ใช้วิธีสกัดจุดแทนการใช้เชือกมัดจากการสอบปากคำลี่คิมฮวงได้ข้อมูลว่าตอนนี้ยุทธภพมีโจรดอกเหมยปรากฏตัวขึ้นมันไม่เพียงปล้นทรัพย์สมบัติจากบรรดาเศรษฐียังฆ่ากุมข่มขืนหญิงสาวไปแล้วเป็นจำนวนมากอีกด้วยบรรดาเศรษฐีเหล่านั้นจึงรวบรวมทรัพย์สมบัติของแต่ละคนออกมาประกาศว่าใครก็ตามที่ฆ่าโจรดอกเหมยได้ก็จะยกทรัพย์สมบัตินี้ให้เป็นของคนผู้นั้นนอกจากนั้นสตรีที่ชาวบูลิมยกย่องว่าเป็นโฉมสครานอันดับ1ในแผ่นดินนามลิ่มเสียนยี้ก็ยังประกาศว่าไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถฆ่าโจรดอกเหมยได้นางก็จะยอมแต่งงานกับคนผู้นั้นลิ่มเสียนยี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นโฉมสครานอันดับ1ในแผ่นดินนางเป็นสตรีผู้เลอโฉมเนื่องเพราะนางมีความงามที่ไร้ที่ติ
นางยังมีความสัมพันธ์กับลิมซีอิมลิมซีอิมเล่าว่าครั้งหนึ่งนางได้พบลิมเซียนยีในขณะที่นางกำลังจะจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดหน้าผาลิมซีอิมได้ช่วยชีวิตนางไว้ต่อมาทั้งสองได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันดังนั้นเวลานี้ในยุทธจักรต่างปกคลุมด้วยความหวาดกลัวกับชื่อของโจรดอกเหมยหรือบ้วยหวยเต๋ามันไม่ใช่แค่จอมโจรธรรมดาแต่คือเงามืดที่คอยหลอกหลอนจิตใจของชาวยุทธภายใต้แผนร้ายและการลงมืออันไร้ปราณีโจรดอกเหมยฝากร่องรอยไว้ที่ทรวงอกของเหยื่อเป็นคราบโลหิต5 จุดคล้ายกลีบดอกเหมยไม่มีผู้ใดเคยรอดชีวิตและไม่มีใครล่วงรู้โฉมหน้าที่แท้จริงของมันดังนั้นเองผู้คนทั้งยุทธจักรต่างพากันแสวงหาเกราะใยทองหรือกิมซีกะซึ่งตอนนี้ซุกซ่อนอยู่ในห่อผ้าด้วยความเชื่อว่ามันจะช่วยปกป้องจุดตายจากการโจมตีของโจรดอกเหมยและหากใครสามารถกำจัดโจรดอกเหมยได้ไม่เพียงมีชื่อเสียงกระเดื่องดังเท่านั้นแต่ยังจะได้รับทรัพย์สินอันมหาศาลและจะได้ครอบครองหัวใจของโฉมสครานอันดับหนึ่งในแผ่นดินอีกด้วยเหตุการณ์พัวพันกับกิมซีกะครั้งนั้นทำให้ลี่คิมฮวงได้รับบาดเจ็บจากการโดนลอบวางยาพิษแต่โชคดีที่หมอเหมยยี่ซิงแซช่วยรักษาเอาไว้ได้ในที่แห่งนั้นเขาได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอำมหิตเด็กคนนี้นามว่าเล้งเสี่ยวหุนซึ่งลี่คิมฮวงมารู้ในภายหลังว่าที่แท้เป็นบุตรชายของเล้งโซ่หุนกับลิมซีอิมสตรีผู้ที่เขารักสุดหัวใจเด็กน้อยผู้นี้พยายามสังหารลี่คิมฮวงหลายครั้งแต่ลี่คิมฮวงกลับแสดงเมตตาด้วยการทำลายวิทยายุทธของเด็กน้อยแทนการเอาชีวิตความจริงอันเจ็บปวดนี้คือความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตของลี่คิมฮวงเอาไว้อย่างแยกไม่ออกหลังจากวันนั้นลี่คิมฮวงได้กลับมาหาเล้งโซ่หุนผู้เป็นพี่ร่วมสาบานอีกครั้งแม้เล้งโซ่หุนจะต้อนรับอย่างอบอุ่นแต่ลึกลงไปเขายังคงกลัวว่าเรื่องราวในอดีตความรักระหว่างลี่คิมฮวงและลิมซีอิมจะกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งความริษยาและความหวาดระแวงว่าลี่คิมฮวงจะมาทวงทุกสิ่งกลับคืนทำให้เล้งโซ่หุนวางแผนกำจัดลี่คิมฮวงในช่วงเวลาเดียวกับที่โจรดอกเหมยเริ่มอาละวาดลี่คิมฮวงก็กลับมาปรากฏตัวในยุทธจักรอีกครั้งชื่อเสียงของเขาทำให้ผู้คนเริ่มตั้งข้อสงสัยบางคนถึงกับกล่าวว่าหากลี่คิมฮวงไม่ใช่โจรดอกเหมยนั่นจึงจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดบัดนี้ลี่คิมฮวงยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเหล่าผู้กล้าแห่งยุทธจักร3 วีรบุรุษผู้มีชื่อเสียงกงซุนม่อหุนเตี้ยเจียอัวและชังชิกต่างล้อมตัวเขาไว้แต่ไม่มีใครกล้าลงมือก่อนลี่คิมฮวงยิ้มเล็กน้อยพลางกล่าวออกไปอย่างเย้ยหยันว่าน่าประหลาดแท้ท่านทั้ง3ตอนนี้ต่างไม่ยอมลงมือต่างไม่ยอมชิงความดีความชอบกันต่างก็กำลังเกรงใจกันและกันอยู่เขาทราบดีว่าทั้ง3ต้องการฆ่าเขาเพื่อเกียรติยศและชื่อเสียงแต่กลับไม่มีใครยอมเริ่มลงมือก่อนเนื่องด้วยเกียรติภูมิของมีดสั้นที่อยู่ในมือลี่คิมฮวงยังจะมีผู้ใดกล้าลงมือเข้าใส่ลี่คิมฮวงการเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการชิงชัยในสนามรบแต่ยังถือเป็นสงครามแห่งจิตวิทยาในขณะที่บรรยากาศกำลังเคร่งเครียดคล้ายกับมีเมฆดำปกคลุมเล้งโซ่หุนพี่ร่วมสาบานของลี่คิมฮวงก็ปรากฏตัวขึ้นเล้งโซ่หุนได้เข้ามาโอบไหล่ลี่คิมฮวงเอาไว้พร้อมกล่าวว่าน้องเราท่านผู้กล้าทั้ง3เพียงล้อเล่นเท่านั้นแต่ในเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นทั้งกระบองหมัดและเท้าก็พุ่งเข้าหาลี่คิมฮวงดุจสายฟ้าโดยพร้อมเพรียงกันการโจมตีครั้งนี้ทั้งรวดเร็วและรุนแรงลี่คิมฮวงถูกสกัดจุดถึง7แห่งร่างของเขาถูกเท้าเตะกระแทกจนลอยกระเด็นออกไปเสียงสะท้อนของการล้มลงนั้นราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนในเวลานี้ลี่คิมฮวงต้องเผชิญหน้ากับการถูกกล่าวหาภายใต้แรงกดดันอันหนักหน่วงลี่คิมฮวงถูกบีบบังคับให้ยอมรับความผิดอย่างไร้เหตุผลและยังถูกทรมานอย่างหนักเพื่อให้เขาเขียนคำรับสารภาพแต่ในยามที่ความหวังริบหรี่อาหุยพลันปรากฏตัวขึ้นอาหุยมาพร้อมกับลิ่มเซียนยีอาหุยยังแบกศพมาอีกซากหนึ่งด้วยเมื่ออาหุยมองเห็นลี่คิมฮวงที่อยู่ในสภาพถูกจับกุมและได้เห็นบาดแผลจากการถูกทรมานใบหน้าที่แกร่งกร้าวทรนงของอาหุยกลับแปรเปลี่ยนเป็นพลุ่งพล่านขึ้นมาในทันทีอาหุยเดินเข้าไปหาลี่คิมฮวงที่กลางห้องถามลี่คิมฮวงว่าพวกคนเหล่านี้เป็นสหายของท่านหรือไม่ลี่คิมฮวงตอบไปว่าข้าพเจ้าไหนเลยจะมีปัญญาทะยานขึ้นไปคบหากับบรรดาผู้ยิ่งใหญ่พวกนั้นได้ตอนนี้อาหุยได้รู้แล้วว่าสาเหตุที่ลี่คิมฮวงถูกจับเพราะทุกคนเข้าใจว่าลี่คิมฮวงคือบ้วยหวยเต๋าอาหุยโยนซากศพที่แบกมาลงกลางห้องแล้วบอกว่านี่ต่างหากที่เป็นบ้วยหวยเต๋าแน่นอนว่าจะต้องไม่มีใครยอมเชื่อลิมเซียนยีซึ่งเคยตกอยู่ในเงื้อมมือของมันแต่ถูกอาหุยช่วยเหลือเอาไว้ได้และตอนนี้นางได้ช่วยยืนยันว่าศพนี้เป็นโจรดอกเหมยจริง
การที่อาหุยสามารถปลิดชีวิตจอมโจรผู้ร้ายกาจได้เป็นเพราะเขาสวมเกราะใยทองซึ่งปกป้องเขาจากการโจมตีที่ทรวงอกซึ่งเป็นจุดตายที่โจรดอกเหมยมักใช้ลงมือปลิดชีวิตผู้อื่นชังชิกใช้สายตาแหลมคมราวกับเหยี่ยวจับจ้องมองไปที่อาหุยสายตาของมันได้กวาดลงมาและหยุดมองอยู่ที่กระบี่ที่เสียบอยู่ตรงสายรัดเอวรอยยิ้มของมันพลันปรากฏขึ้นเอ่ยปากถามอาหุยว่าท่านใช้อะไรฆ่าบ้วยหวยเต๋าและมันยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าท่านอย่างไรก็มีวัยเยาว์เกินไปเข้าใจว่าผู้อื่นต่างหลงกลง่ายดายหากแม้มีคนไปหาศพมาซากหนึ่งแล้วเอามาบอกว่านั่นคือบ้วยหวยเต๋าแผ่นดินใหญ่มิใช่จะตกอยู่ในสถานการณ์วุ่นวายปั่นป่วนไปกันใหญ่อาหุยไม่ได้ตอบอะไรออกมาและชังชิกก็ไม่มีความจำเป็นต้องรอคำตอบจากอาหุยด้วยมันยังคงยิ้มพร้อมกับยิงคำถามออกไปอีกว่าท่านเหตุใดล่วงรู้ว่าบ้วยหวยเต๋าเมื่อจับคนแล้วจะต้องผ่านไปบริเวณนั้นความจริงท่านได้ไปยืนรอบ้วยหวยเต๋าอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วใช่หรือไม่คำพูดของชังชิกพอกล่าวถึงตรงนี้สายตาของมันพลันเหลือบมองไปที่ลี่คิมฮวงอย่างจงใจมันยังคงถามต่อไปอีกว่าใครเป็นคนบอกกับท่านว่าวันนี้บ้วยหวยเต๋าจะปรากฏตัวสหายของบ้วยหวยเต๋าหรือเป็นบ้วยหวยเต๋าบอกท่านเองคำถามเหล่านี้มันไม่ได้ต้องการจะให้อาหุยตอบอยู่แล้วแค่มันถามออกไปจุดประสงค์ของมันก็นับว่าบรรลุแล้วคำถามเหล่านั้นจงใจชี้นำสายตาทุกคนให้มองไปยังลี่คิมฮวงเมื่อทุกคนได้เห็นความสัมพันธ์ของอาหุยกับลี่คิมฮวงก็ยิ่งปักใจเชื่อว่าลี่คิมฮวงนี่แหละที่เป็นบ้วยหวยเต๋าและที่อาหุยต้องทำเช่นนี้ก็เพราะจะล้างมนทินให้กับลี่คิมฮวงอาหุยเริ่มรู้สึกเดือดดาลใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธมือก็ค่อยๆเลื่อนไปแตะที่ด้ามกระบี่อย่างช้าๆลี่คิมฮวงถอนหายใจแล้วกล่าวว่าน้องเราท่านไปเถิดมีเหล่าบรรดาวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่มีหรือพวกมันจะยอมยกประโยชน์การฆ่าบ้วยหวยเต๋าให้กับท่านที่เพิ่งออกสู่ยุทธภพแม้นับว่าวันนี้ท่านจะฆ่าพวกมันตายไปทั้งหมดก็ไม่มีใครยอมรับว่าท่านเป็นคนฆ่าบ้วยหวยเต๋าอยู่ดีเหตุผลนี้ท่านเข้าใจหรือไม่ลี่คิมฮวงยังกล่าวออกไปอีกว่าถ้าหากท่านต้องการมีชื่อเสียงก็ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เช่นนี้ให้ได้ก่อนไม่อย่างนั้นท่านก็จะเป็นเหมือนข้าพเจ้าในไม่ช้าเร็วก็ต้องกลายเป็นบ้วยหวยเต๋าไปเสียเองอาหุยถามกลับไปว่าความหมายของท่านก็คือหากข้าพเจ้าต้องการเป็นคนมีชื่อเสียงก็ควรจะฝึกให้อยู่ในโอวาทก่อนใช่หรือไม่ลี่คิมฮวงบอกไปว่าไม่ผิดแม้แต่น้อยหากท่านยินยอมมอบเรื่องที่มีเกียรติโออาภาคภูมิเหล่านี้ให้กับบรรดาวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่พวกนั้นเหล่าวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่พวกนั้นก็จะเห็นว่าท่านเป็นบุรุษหนุ่มที่สมควรได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเมื่อถึงเวลานั้นท่านก็จะเริ่มมีชื่อบ้างแล้วคำพูดนี้ทำให้อาหุยหัวเราะขึ้นเป็นเสียงหัวเราะที่แฝงไว้ด้วยความรันทดและความขมขื่นจากนั้นอาหุยได้บอกออกไปว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าข้าพเจ้าน่ากลัวไม่มีวันมีชื่อไปตลอดกาลนานลี่คิมฮวงแย้มยิ้มแล้วบอกไปว่านั่นกลับไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีงามเลยอาหุยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวขึ้นว่าต่อให้มีชื่อก็ดีหรือจะไม่มีชื่อก็ดีวันนี้เราสองพบกันแล้วจะต้องดื่มสุราสักหลายจอกพูดจบอาหุยก็เดินเข้าไปหาลี่คิมฮวงแบกร่างลี่คิมฮวงขึ้นไว้บนหลังเล้งโซ่ฮุนเห็นแบบนั้นจึงร้องขึ้นว่าหากท่านจะพามันไปเหตุใดไม่คลายจุดในตัวมันก่อนกล้ามเนื้อบนใบหน้าอาหุยคล้ายสั่นกระตุกขึ้นแล้วบุรุษหนุ่มผู้มีกระบี่รวดเร็วผู้นี้ถึงกับไม่รู้จักวิธีสกัดจุดและยังจี้สกัดจุดไม่เป็นอีกด้วยเมื่อลี่คิมฮวงเห็นสถานการณ์เป็นแบบนั้นจึงไม่ต้องการให้อาหุยมาเสี่ยงในเมื่ออาหุยไม่สามารถคลายจุดให้ลี่คิมฮวงก็มีแต่ต้องแบกลี่คิมฮวงเอาไว้ถ้าหากมันแบกลี่คิมฮวงอยู่บนหลังก็ไม่แน่ว่าจะสามารถฝ่าทะลวงออกไปได้ดังนั้นลี่คิมฮวงจึงบอกอาหุยว่าวันนี้ข้าพเจ้าคงไม่มีปัญญาดื่มสุรากับท่านอาหุยอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นกล่าวช้าๆออกมาว่าข้าพเจ้าเชิญท่านดื่มลี่คิมฮวงจึงบอกไปว่าไม่ใช่สุราที่ซื้อมาเองข้าพเจ้าไม่ยอมดื่มเด็ดขาดเมื่อได้ยินแบบนั้นดวงตาของอาหุยเริ่มมีแววเจ็บช้ำขึ้นเล็กน้อยเนื่องเพราะมันทำให้อาหุยนึกไปถึงวันแรกที่ทั้งคู่ได้พบกันดวงตาของชังชิกกลับเป็นประกายอำมหิตขึ้นมันได้ตะโกนเสียงดังออกไปว่ากับพวกบ้วยหวยเต๋าไม่จำเป็นต้องเคารพกฎบูลิมท่านทั้งหลายเหตุใดตอนนี้ยังไม่ฉวยโอกาสลงมือกันอีกคำพูดนี้พอจบลงก็มีอาวุธ7-8เล่มฟาดฟันเข้าใส่อาหุยได้แต่หลบหลีกปัดป้องเนื่องเพราะด้านหลังยังแบกลี่คิมฮวงเอาไว้นอกจากจะมีกระบี่ที่รวดเร็วแล้วอาหุยยังมีท่วงท่าฝีเท้าที่คล่องว่องไว
ความเลิศเลอพิสดารของฝีเท้านับว่าต้องไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อนแต่ละย่างก้าวของอาหุยสามารถถลันหลบอาวุธที่จู่โจมเข้าใส่ได้อย่างหวุดหวิดด้วยฝีเท้าอันเลิศเลอเช่นนี้ทำให้อาหุยสามารถใช้กระบี่แทงออกไปได้ทุกที่ตามที่ใจปรารถนากระบี่ของอาหุยรู้จักแต่คำว่าแทงไปได้ทุกที่และแทงออกไปได้ทุกท่วงท่าถึงแม้อาหุยจะไม่สามารถตีฝ่าออกไปได้แต่หากใครขยับเข้ามาใกล้กระบี่ของอาหุยก็พุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็วและแม่นยำจนไม่มีใครกล้าเสี่ยงชีวิตเข้ามาใกล้อีกเมื่อชังชิกเห็นดังนั้นจึงลอบคิดขึ้นว่าบุรุษหนุ่มผู้นี้ฝีมือเก่งกล้าคาดว่าจะต้องมีประวัติความเป็นมาสูงส่งเหตุใดเราจะต้องเพิ่มศัตรูเช่นนี้ขึ้นมาอีกผู้หนึ่งด้วยชังชิกจึงยื่นข้อเสนอให้หยุดการต่อสู้โดยบอกว่าหากสู้ต่อไปก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้นอาหุยยอมรับข้อเสนอนี้และได้แบกลี่คิมฮวงไปวางบนเก้าอี้แต่เมื่ออาหุยมองเห็นทรงอกของลี่คิมฮวงเต้นสะท้อนทีเร็วใบหน้าก็แดงฉานปานโลหิตแสดงว่าพยายามข่มกลั้นตัวเองเพื่อไม่ให้ไอเนื่องเพราะกลัวอาหุยจะเสียสมาธิอาหุยถึงกับเลือดลมพรุ่งพล่านกล่าวออกไปว่าข้าพเจ้าผิดแล้วข้าพเจ้าเอาแต่อวดเก่งอวดกล้าอย่างบ้าคลั่งกลับลืมท่านไปลี่คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวว่าแต่ข้าพเจ้ากลับรู้สึกตื้นตันใจอย่างยิ่งจากการออกอาละวาดของบ้วยฮวยเต๋าในครั้งนี้ทำให้ชินตงที่เป็นศิษย์คฤหัสถ์ของวัดเซี่ยวลิมยี่ได้เสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของบ้วยฮวยเต๋าซิมไบใต้สื่อผู้เป็นองครักษ์พิทักษ์กฎแห่งเซี่ยวลิมยี่ได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาสให้มานำตัวลี่คิมฮวงกลับไปทำการสอบสวนซิมไบใต้สื่อชังชิกกับศิษย์เซี่ยวลิมยี่อีก4 คนจึงคุมตัวลี่คิมฮวงออกเดินทางไปยังวัดเซี่ยวลิมยี่ระหว่างการเดินทางปรากฏชายร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งเข้าขวางขบวนรถม้าเอาไว้ที่แท้มันก็คืออีเขาอาวุธที่มันใช้ก็คือถุงมือพิษนั่นเป็นถุงมือที่ชนชาวบูลิมต่างหวาดหวั่นพรั่นพรึงถุงมือนั้นถูกเรียกว่าแชหมอชิวหรือหัดอสูรเขียวในตำราวิจารณ์อาวุธของแปะเฮียวเซ็งจัดให้อยู่ในลำดับที่ 9มันได้เข้าขวางขบวนรถม้าและบอกจุดประสงค์ของมันว่ามอบลี่คิมฮวงให้เราจะปล่อยพวกท่านไปชังชิกคลายจุดลี่คิมฮวงให้ใช้มือเคลื่อนไหวได้เพียงข้างเดียวจากนั้นยื่นมีดให้1 เล่มเมื่ออีเขาเดินเข้ามาข้อมือลี่คิมฮวงพลันสะบัดประกายมีดพลันวูบขึ้นอีเขาพลิกตัวตีลังกาหงายหลังหลบหนีไปทันทีที่บริเวณพื้นปรากฏมีเลือดกองอยู่หลายหยดชังชิกปรบมือหัวเราะชอบใจแล้วบอกว่าท่านมีเพียงมีดเล่มหนึ่งกับแขนที่ขยับได้ข้างหนึ่งยังสามารถทำร้ายบุคคลเช่นอีเขาให้หนีไปได้ลี่คิมฮวงกล่าวอย่างเฉยชาว่าหากท่านคลายจุดให้ข้าพเจ้าทั้งตัวมันจะไม่มีทางหนีรอดไปได้เลยคนอีกผู้หนึ่งก็คือโง่ตักทังจื้อหรือทารกเบญจพิตรจากถ้ำสุดสำราญที่อยู่ในดินแดนชาวแม้วมันก็มาดักรอเล่นงานลี่คิมฮวงเช่นกันซิมไบใต้สื่ออดไม่ได้ต้องกล่าวออกมาว่าสหายของท่านมีไม่มากแต่ศัตรูกลับมีอยู่ไม่น้อยเลยลี่คิมฮวงตอบหลวงจีนไปว่าสหายมีเพียงคน2 คนก็พอแล้วเนื่องเพราะบางครั้งสหายยังน่ากลัวกว่าศัตรูเสียอีกฝีมือการวางยาพิษของทารกเบญจพิตรนับว่าร้ายกาจอย่างยิ่งแม้กระทั่งชังชิกและศิษย์เซี่ยวลิมยี่ทั้ง4ยังต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือของมันตัวของซิมไบใต้สื่อก็โดนพิษตกอยู่ในสภาพร่อแร่เจียนตายในวาระสุดท้ายที่ท่านคิดว่าตนเองต้องตายซิมไบใต้สื่อคลายจุดให้ลี่คิมฮวงท่านยอมปล่อยลี่คิมฮวงให้หนีเอาชีวิตรอดท่านเห็นว่าบรรพชิตก่อนตายย่อมไม่สมควรสร้างบาปกรรมให้มากเกินไปไม่ว่าลี่คิมฮวงจะเป็นบ้วยฮวยเต๋าหรือไม่ท่านก็ยินยอมที่จะปล่อยตัวไปเมื่อลี่คิมฮวงสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วจากนั้นลี่คิมฮวงได้ควานหามีดสั้นของตนที่อยู่ในร่างชังชิกที่ตายไปแล้วออกมาได้เล่มหนึ่งมีดสั้นเล่มน้อยเล่มนั้นได้กลับมาอยู่ในมืออีกครั้งลี่คิมฮวงลูบคลำเบาๆราวกับคนรักได้กลับมาสู่อ้อมกอดทารกเบญจพิตรหลบอยู่ในความมืดมันมั่นใจว่าเมื่อลี่คิมฮวงมองไม่เห็นมันมีดสั้นยังไงก็ไม่มีทางซัดถูกมันได้ยินแต่เสียงหัวเราะคิกคักของมันเบาๆก่อนที่จะถามออกมาว่าฝีมือการวางยาพิษของเรายอดเยี่ยมอย่างยิ่งกระมังหลังที่มันกล่าวจบประโยคประกายมีดก็วูบขึ้นเป็นประกายที่รวดเร็วราวกับสายฟ้าร่างทารกเบญจพิตรที่หลบอยู่ในความมืดพลันล้มลงไปซิมไบใต้สื่อมองเห็นมีดสั้นเล่มนั้นปักแน่นอยู่ที่คอหอยของมันปักอยู่บริเวณกึ่งกลางโดยไม่เบี่ยงเบนแม้แต่น้อยนิดลี่คิมฮวงแบกร่างซิมไบใต้สื่อขึ้นไว้บนหลังหลวงจีนรู้สึกแปลกใจถามออกไปว่าท่านจะพาอาตมาไปที่ไหนลี่คิมฮวงบอกไปว่าย่อมต้องไปวัดเซี่ยวลิมยี่
สาเหตุที่พวกเราเร่งเดินทางกันอย่างไม่คิดชีวิตก็ไม่ใช่เพราะต้องการไปวัดเซี่ยวลิมยี่กันอย่างนั้นหรือซิมไบใต้สื่อบอกออกมาว่าตอนนี้ท่านไม่ต้องไปแล้วท่านจงหนีไปเถอะท่านหากไปถึงที่นั่นไม่แน่ว่าไม่อาจมีชีวิตรอดกลับออกมาได้ลีคิมฮวงไม่ตอบแค่เพียงยิ้มเล็กน้อยเท่านั้นซิมไบใต้สื่อพึมพำขึ้นว่าหากไปถึงเซี่ยวลิมยี่อาตมาต้องช่วยยืนยันให้ว่าท่านต้องไม่ใช่บ้วยหวยเต๋าอย่างแน่นอนหลังจากนั้นหลวงจีนก็หมดสติไปภายหลังที่ส่งซิมไบใต้สื่อเข้ารับการรักษาแล้วซิมโอใต้สื่อผู้เป็นเจ้าอาวาสได้ออกมาต้อนรับลีคิมฮวงลีคิมฮวงพบว่าที่ข้างกายซิมโอใต้สื่อยังมีบุคคลสำคัญผู้หนึ่งอยู่ด้วยคนผู้นั้นก็คือแปะเฮียวเซ็งแปะเฮียวเซ็งเป็นสัพพัญญูที่รอบรู้ไปทุกสรรพสิ่งมันใช้สายตาคมวาวราวเหยี่ยวจับจ้องมองลีคิมฮวงจากนั้นพลันกล่าวว่าข้าพเจ้านับถือในความฉลาดปราดเปรื่องเหนือคนของท่านยิ่งนักเนื่องเพราะมิว่าผู้ใดหากทำร้ายองครักษ์พิทักษ์กฎแห่งเซี่ยวลิมยี่ไปแล้วสิทธิทั่วแผ่นดินของเซี่ยวลิมยี่ต้องไม่มีทางละเว้นมันเป็นแน่และจะต้องออกตามล่ามันในทันทีตอนนี้เราทุกคนต่างทราบว่าซิมไบใต้สื่อถูกวางยาพิษแต่กลับไม่อาจทราบได้ว่าผู้ที่ลงมือใช้พิษเป็นใครแต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือท่านบอกว่าผู้ที่ทารกเบญจพิษต้องการฆ่าก็คือท่านแต่เหตุใดท่านยังยืนเป็นปกติสุขอยู่ที่แห่งนี้ในขณะที่ผู้ที่ถูกทำร้ายกลับกลายเป็นซิมไบใต้สื่อไปเสียได้ในตอนนี้ข้าพเจ้าคิดเหตุผลของเรื่องนี้ออกอยู่หลายข้อสาเหตุที่ท่านพาซิมไบใต้สื่อกลับมายังเซี่ยวลิมยี่ท่านทำเช่นนี้นอกจากสิทธิ์เซี่ยวลิมยี่จะไม่ตามแก้แค้นท่านแล้วยังจะต้องมีความสำนึกตื้นตันในตัวท่านนอกจากนี้แล้วสิทธิ์เซี่ยวลิมยี่ยังจะพากันเลิกสงสัยว่าท่านเป็นบ้วยหวยเต๋าไปอีกด้วยลีคิมฮวงหัวเราะเสียงดังออกมาแล้วกล่าวว่าแต่เฮียวเซ็งสมเป็นผู้รอบรู้ไปทุกเรื่องจริงๆมิน่าเล่าหลายคนถึงอยากจะคบหากับท่านมีท่านเป็นสหายนับว่ามีประโยชน์ไม่น้อยเลยจริงๆแต่เสียดายที่ท่านกลับลืมคิดไปว่าหากซิมไบใต้สื่อยังไม่ตายหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาย่อมต้องบอกออกมาได้ว่าผู้ใดที่เป็นคนทำร้ายท่านแต่เฮียวเซ็งแม้จะฟังคำเหน็บแนมนี้ออกแต่ใบหน้ายังคงเป็นปกติไม่เปลี่ยนสีจากนั้นมันบอกมาว่าหากข้าพเจ้าเดาไม่ผิดซิมไบใต้สื่อคงมีโอกาสที่จะรอดยากขณะเวลานั้นมีหลวงจีนรูปหนึ่งเข้ามารายงานต่อซิมโอใต้สื่อเจ้าสำนักเซี่ยวลิมยี่ว่าซิมไบใต้สื่อได้มรณภาพแล้วซิมโอใต้สื่อกล่าวด้วยเสียงเย็นชากับลีคิมฮวงว่าตอนนี้ท่านยังมีคำพูดใดจะกล่าวออกมาอีกหรือไม่ลีคิมฮวงพริ้มตาลงบอกไปว่าไม่มีแล้วตอนนี้ลูกศิษย์กว่า800รูปของเซี่ยวลิมยี่ต่างพากันรายล้อมลีคิมฮวงเอาไว้แต่จะมีผู้ใดกล้าชิงลงมือก่อนในเมื่อในมือลีคิมฮวงยังมีมีดถือเอาไว้อยู่เล่มหนึ่งยังจะมีผู้ใดกล้าเสี่ยงไปรับมีดแรกของลีคิมฮวงแต่ถึงแม้ว่าบรรดาหลวงจีนทั้งหลายจะไม่สามารถทำอันตรายแก่ลีคิมฮวงได้ตัวของลีคิมฮวงเองก็ไม่อาจจะทะลวงออกจากวงล้อมนี้ไปได้เช่นกันตอนนั้นสถานที่สนทนาของลีคิมฮวงกับบรรดาหลวงจีนทั้งหลายอยู่บริเวณหน้ากุฏิที่ซิมไบใต้สื่อมรณภาพพอดีในช่วงเวลาฉุกละหุกลีคิมฮวงถึงกับฉวยโอกาสพุ่งทะยานเข้าไปในกุฏินั้นไม่เพียงมีคราบสังขารซิมไบใต้สื่อเท่านั้นยังมีคัมภีร์สูงค่าของวัดเซี่ยวลิมยี่ที่ถูกเก็บไว้อยู่ข้างในนั้นอีกด้วยดังนั้นศิษย์วัดเซี่ยวลิมยี่จึงไม่กล้าบุกเข้าไปผู้คนต่างพากันคิดไปว่าเมื่อลีคิมฮวงพาตัวเองเข้ามาอยู่ข้างในนี้นั่นทำไมจะไม่ใช่เท่ากับพาตัวเองเข้ามาสู่ที่กักขังและยังพาตัวเองเข้ามาสู่จุดอับอีกภายในไม่กี่วันหลังจากนี้ลีคิมฮวงก็ต้องอดน้ำและยังต้องขาดอาหารตายไปอย่างง่ายดายแต่ไม่ทราบเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นโชคของลีคิมฮวงซิมฉิวใต้สื่อที่เป็นหลวงจีนอาวุโสลำดับที่5ของเซี่ยวลิมยี่พอดีก็อยู่ในกุฏินั้นด้วยและตอนนี้ท่านได้ถูกลีคิมฮวงควบคุมตัวเอาไว้แล้วในเมื่อเหตุการณ์พลิกผันเป็นแบบนี้หากพวกหลวงจีนปล่อยให้ลีคิมฮวงขาดน้ำอดอาหารตายซิมฉิวใต้สื่อที่เป็นโง่ซื่อเจกก็ต้องอดตายไปด้วยเช่นกันดังนั้นในแต่ละวันพวกหลวงจีนจึงมีแต่ต้องส่งอาหารเข้าไปเมื่อซิมฉิวใต้สื่อไม่อดตายลีคิมฮวงก็ย่อมไม่อดตายไปด้วยแต่หลังจากที่ถาดอาหารถูกส่งเข้าไปไม่นานก็ถูกโยนออกมาลีคิมฮวงตำหนิว่าอาหารรสชาติไม่ดีอีกทั้งไม่มีสุรามาให้ด้วยหลังจากนั้นลีคิมฮวงได้โยนกระดาษออกมาแผ่นหนึ่งเป็นกระดาษที่เขียนข้อความระบุรายการอาหารที่ตัวเองต้องการจะรับประทานเอาไว้
ข้อความในกระดาษแผ่นนี้เขียนไว้ด้วยลายมือที่สวยงามอย่างยิ่งวัดเซี่ยวลิมยี่แม้ถูกยกย่องว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ในหลายร้อยปีที่ผ่านมาไม่ว่าผู้ใดก็ไม่กล้าบุกรุกก้าวร้าวล่วงเกินแต่ตอนนี้ลี่คิมฮวงกลับก่อกวนจนวัดเซี่ยวลิมยี่วุ่นวายปั่นป่วนลูกศิษย์800 กว่ารูปในวัดไม่เพียงทำอะไรไม่ได้เท่านั้นในแต่ละวันยังต้องเชิญลี่คิมฮวงดื่มกินและยังกลัวอาหารที่ส่งไปจะไม่ถูกปากถูกใจลี่คิมฮวงอีกด้วยแต่หากตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ไปตลอดลี่คิมฮวงใหญ่ก็ไม่ใช่ต้องถูกกักขังอยู่ที่วัดเซี่ยวลิมยี่ไปตลอดกาลนานวันหนึ่งมีข่าวสั่นสะเทือนบูลิมขึ้นมาว่าบ้วยหวยเต๋าพลันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งมันไม่เพียงออกปล้นเท่านั้นยังฉุดฆ่าสตรีไปอีกด้วยซิมโอใต้สื่อเจ้าอาวาสมองหน้าแปะเฮียวเซ็งแล้วกล่าวขึ้นว่าหรือพวกเราเข้าใจผิดหรือว่าลี่คิมฮวงจะไม่ใช่บ้วยหวยเต๋าแปะเฮียวเซ็งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะจากนั้นบอกออกมาว่านี่บางทีอาจยิ่งยืนยันชัดเจนว่าลี่คิมฮวงก็คือบ้วยหวยเต๋าเพราะถ้าหากบ้วยหวยเต๋าทราบว่ามีคนมาเป็นปีศาจตายแทนมันจะต้องหลบลี้หนีภัยไปสักระยะหนึ่งการปรากฏตัวออกมาในเวลาเช่นนี้ของมันใหญ่มิใช่เท่ากับเป็นการช่วยให้ลี่คิมฮวงพ้นผิดภายใต้การวางแผนของแปะเฮียวเซ็งในที่สุดก็สามารถจับตัวบ้วยหวยเต๋าที่ออกอาละวาดเอาไว้ได้ที่แท้บ้วยหวยเต๋าที่ถูกจับนั่นก็คืออาหุยพวกมันซ้อมทรมานอาหุยจนสาหัสจากนั้นลากเอาร่างอาหุยมากองไว้ที่หน้ากุฏิแล้วตะโกนเรียกไปว่าลี่คิมฮวงท่านจงมาดูคนผู้นี้มันนับว่ามีน้ำใจต่อท่านอย่างยิ่งมันถึงกับยอมปลอมตัวเป็นบ้วยหวยเต๋าเพื่อช่วยเหลือท่านแล้วตัวท่านเล่าจะมีน้ำใจกับมันในสถานใดเมื่อลี่คิมฮวงมองเห็นสภาพอาหุยเป็นแบบนั้นหัวใจพลันสั่นไหวจากนั้นหันกายกลับไปกล่าวกับซิมฉิวใต้ซือว่าหากไม่ใช่เพราะท่านลอบบอกใบ้ว่าให้เข้ามาหลบอยู่ในนี้และหากไม่ใช่เพราะท่านไม่มีเจตนาที่จะไม่ต่อสู้ขัดขืนเลยก็ไม่แน่ว่าข้าพเจ้าจะสามารถกักขังท่านเอาไว้ได้แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าต้องขออำลาไปก่อนที่แท้ซิมฉิวใต้ซือท่านนี้ในอดีตเคยเป็นบัณฑิตรุ่นเดียวกันกับลี่คิมฮวงลี่คิมฮวงลาออกมาใช้ชีวิตเสเพลอยู่ในยุทธภพขณะที่ซิมฉิวใต้ซือก็ลาออกมาบวชเป็นบรรพชิตซิมฉิวใต้ซือถามขึ้นว่าท่านเตรียมออกไปมอบตัวลี่คิมฮวงตอบไปว่ามิผิดซิมฉิวใต้ซือถามอีกว่าท่านทราบหรือไม่เมื่อท่านออกไปต้องตายแน่นอนลี่คิมฮวงตอบไปว่าข้าพเจ้าทราบซิมฉิวใต้ซือถามอีกว่าหลังจากท่านตายสหายของท่านก็ไม่แน่ว่าจะรอดไปได้ลี่คิมฮวงตอบไปว่าข้าพเจ้าทราบซิมฉิวใต้ซือถามอีกว่าแต่ท่านยังจะออกไปลี่คิมฮวงตอบไปว่าข้าพเจ้ายังจะออกไปซิมฉิวใต้ซือครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวว่าท่านโปรดรอสักครู่โดยไม่รอให้ลี่คิมฮวงพูดอะไรท่านได้บอกต่อไปอีกว่าความจริงพิษที่ซิมไบใต้ซือโดนแม้รุนแรงแต่ด้วยกำลังภายในอันลึกล้ำซิมไบใต้ซือยังพอจะต้านทานพิษเอาไว้ได้หลังจากกลับมาอาการยังไม่รุนแรงมากพอที่จะทำให้ซิมไบใต้ซือต้องมรณภาพแต่สาเหตุที่ซิมไบใต้ซือต้องมรณภาพก็เนื่องเพราะท่านยังโดนคนลอบวางยาพิษอีกชนิดหนึ่งซ้ำเข้าไปจะฆ่าคนที่โดนพิษมีแต่ต้องใช้พิษผู้อื่นจึงจะไม่รู้สึกผิดสังเกตเหตุผลนี้ท่านย่อมเข้าใจในระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานี้กลับปรากฏว่าคัมภีร์สูงค่าของวัดเซี่ยวลิมยี่ได้ถูกขโมยไปซิมโอใต้ซือเจ้าอาวาสสงสัยว่าเรื่องคัมภีร์ที่หายไปน่าจะมีส่วนเกี่ยวพันกับบ้วยหวยเต๋าจึงได้ส่งซิมไบใต้ซือไปนำตัวท่านมาเพื่อทำการสอบสวนลี่คิมฮวงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นถามว่าหลังจากที่ซิมไบใต้ซือกลับมามีหลวงจีนกี่รูปที่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับท่านซิมฉิวใต้ซือบอกว่านอกจากซิมโอใต้ซือเจ้าอาวาสก็มีอาตมากับหลวงจีนอีก2 รูปที่คอยส่งข้าวคอยส่งยาและนอกจากนั้นยังมีหลวงจีนอีกผู้หนึ่งนั่นก็คือซิมกำใต้ซือที่เป็นหลวงจีนอาวุโสลำดับที่7ของเซี่ยวลิมยี่หลวงจีนที่ส่งข้าวส่งยานั้นออกบวชตั้งแต่ยังเด็กคิดว่าคงไม่รู้จักหรือเกี่ยวข้องกับยาพิษแต่ซิมกำใต้ซือนั้นออกบวชในช่วงวัยกลางคนก่อนออกบวชมีฉายาว่าบัณฑิต7 ประณีตนับเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้พิษเมื่อเรื่องราวเริ่มคลี่คลายซิมกำใต้ซือคุกเข่าลงยอมรับผิดต่อหน้าซิมโอใต้ซือเจ้าอาวาสซิมกำใต้ซือพลันกล่าวขึ้นว่าสิทธิ์ผิดไปแล้วสิทธิ์ก็ถูกคนผู้หนึ่งหลอกใช้และบงการอยู่เบื้องหลังอีกทีตอนนี้สีหน้าของซิมโอใต้ซือเจ้าอาวาสปรากฏแววตื่นตระหนกขึ้นมาแล้ว
เมื่อท่านพลันพบว่าแปะเฮียวเซ็งได้จับตัวของท่านเอาไว้ซิมโอใต้ซื่อกล่าวกับแปะเฮียวเซ็งว่าอาตมาดีต่อท่านไม่น้อยท่านเหตุใดทำเช่นนี้แปะเฮียวเซ็งยิ้มแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าแค่คิดขอยืมคัมภีร์พวกท่านไปอ่านเล่นเท่านั้นคิดไม่ถึงท่านจะมีใจแคบถึงเพียงนี้คำพูดมันยังไม่ทันกล่าวจบประโยครอยยิ้มของมันพลันชาค้างแปะเฮียวเซ็งใช้ตัวซิมโอใต้ซื่อยืนเป็นโล่กำบังมันมั่นใจว่าลี่คิมฮวงต้องไม่กล้าซัดมีดเข้าใส่หรือต่อให้ซัดมาจริงๆมันยังมั่นใจว่าสามารถหลบทันแต่ว่ามันคำนวณผิดมีดของลี่คิมฮวงยังเร็วกว่าที่มันคาดไว้อีกประกายมีดพอวูบขึ้นชั่วพริบตาก็ปักตรึงเข้ากับคอหอยของมันแล้วแต่เฮียวเซ็งเป็นสัพพัญญูรอบรู้ไปทุกสรรพสิ่งคนประเภทนี้คิดว่าตัวเองฉลาดปราดเปรื่องกว่าผู้อื่นคิดว่าตัวเองสูงส่งอยู่เหนือผู้อื่นคิดว่าตัวเองรอบรู้ในทุกเรื่องราวอาศัยคำพูดของมันเพียงไม่กี่คำก็สามารถระบุชะตาชีวิตของผู้อื่นแต่ในความเป็นจริงเรื่องที่มันรู้กระจ่างอย่างถ่องแท้นั้นจะมีอยู่สักกี่เรื่องซิมก่ำใต้ซื่อได้อาศัยจังหวะชุนลมุนหลบหนีออกไปมันบังเอิญวิ่งหนีไปเจอกับอาหุยดังนั้นอาหุยจึงได้ใช้แท่งน้ำแข็งแทงใส่คอหอยมันเสียชีวิตไปอีกคนเมื่อแปะเฮียวเซ็งถูกโค่นลงและตัวการเบื้องหลังเหตุการณ์ถูกเปิดเผยออกมาชื่อของลี่คิมฮวงได้รับการล้างมลทินแต่เขาไม่ได้หลงไหลในชัยชนะหรือคำยกย่องลี่คิมฮวงยังคงเป็นตัวของเขาเองยังคงเป็นชายผู้ถือความยุติธรรมเหนือสิ่งอื่นใดเรื่องราวของเขาไม่เพียงสะท้อนถึงการต่อสู้ในยุทธจักรแต่ยังเผยให้เห็นถึงความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความอายุติธรรมและการใช้สติปัญญาเพื่อเอาชนะอุปสรรคระหว่างที่เดินลงจากเขาวัดเซี่ยวลิมยี่ลี่คิมฮวงพลันกล่าวกับอาหุยขึ้นว่าท่านเคยคิดหรือไม่บางทีบ้วยหวยเต๋าอาจจะไม่ใช่ผู้ชายลี่คิมฮวงชี้ให้เห็นว่าความโลภในทรัพย์สินหรือคัมภีร์ล้ำค่าอาจไม่ใช่สิ่งที่กระตุ้นหัวใจของคนอย่างแปะเฮียวเซ็งหรือซิมก่ำใต้ซื่อแต่สิ่งที่โยกคลอนหัวใจของพวกมันได้อาจจะเป็นโฉมสครานสุดล่าฟ้าดินมีแต่ความงามเช่นนี้เท่านั้นที่สามารถสั่นไหวหัวใจของชายทั้งปวงได้คำพูดนี้ทำให้หัวใจของอาหุยวูบไหวขึ้นในทันทีเนื่องเพราะมันกระทบกับสิ่งที่เขายึดมั่นในจิตใจนับตั้งแต่วันที่อาหุยช่วยลิ่มเซียนยี้จากมือของบ้วยหวยเต๋าความสัมพันธ์ระหว่างอาหุยกับนางก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นอาหุยมองลิ่มเซียนยี้เป็นสตรีที่สูงส่งและบริสุทธิ์แม้เขาจะเคยนอนร่วมเตียงกับนางแต่เขาก็ไม่เคยล่วงเกินนางเลยเพราะเขาให้เกียรติและทนุถนอมนางเสมอแต่สิ่งที่อาหุยไม่เคยรู้ก็คือลิ่มเซียนยี้ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดานางเป็นดั่งดอกไม้ที่งดงามแต่ซ่อนน้ำที่แหลมคมเอาไว้ในกลีบนางจงใจใช้เสน่ห์ของตัวเองล่อลวงบุรุษจำนวนมากให้ตกหลุมพรางลิ่มเซียนยี้ที่งดงามดุจเทพธิดาแท้จริงแล้วคือผู้ที่หลอกลวงผู้คนนางเป็นผู้ครอบครองทั้งความงามและความชั่วร้ายเอาไว้ในตัวเองนางไม่เพียงแต่ใช้เสน่ห์ทำให้บุรุษยอมสยบแต่ยังใช้มันเป็นอาวุธในการล่อลวงและชักใยผู้คนในยุทธจักรอาหุยกลับไปหาลิ่มเซียนยี้แต่สิ่งที่เขาพบคือนางกำลังอ่านคัมภีร์สูงค่าของวัดเซี่ยวลิมยี่ความจริงแล้วลิ่มเซียนยี่แท้จริงแล้วคือบ้วยหวยเต๋าจอมโจรผู้สร้างความหวาดกลัวนางใช้เสน่ห์ของตัวเองล่อลวงบุรุษและสร้างภาพลวงว่าบ้วยหวยเต๋าเป็นชายผู้หนึ่งแต่แท้จริงแล้วนางก็คือผู้ควบคุมเกมทั้งหมดแม้จะรู้ความจริงแต่อาหุยก็ไม่สามารถลงมือฆ่าลิ่มเซียนยี่ได้เพราะเขารักและเคารพนางอย่างลึกซึ้งลิ่มเซียนยี่ยังคงใช้เสน่ห์ของนางสยบอาหุยเอาไว้กระบี่ที่เคยไร้น้ำใจของอาหุยกลับหยุดนิ่งไม่ได้แทงออกไปเนื่องเพราะหัวใจของอาหุยเริ่มสั่นไหวเนื่องเพราะอาหุยมีน้ำใจต่อนางกระบี่ของอาหุยแม้จะไร้หัวใจแต่คนถือกระบี่ไม่อาจที่จะไม่มีหัวใจไปได้อาหุยอาจเป็นจอมยุทธที่ไร้พ่ายในสนามต่อสู้แต่เมื่อเผชิญหน้ากับความรักและการหลอกลวงเขากลับไม่สามารถเอาชนะได้เรื่องราวนี้ทำให้เรารู้ว่าแม้แต่ยอดฝีมือก็เป็นมนุษย์และมนุษย์ก็ย่อมมีจุดอ่อนที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ลิ่มเซียนยี่คือตัวแทนของความงามที่อันตรายและอาหุยคือยอดฝีมือที่ไม่สามารถต้านทานความรักได้เรื่องราวของทั้งคู่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของยุทธจักรและจุดอ่อนในหัวใจของมนุษย์เรื่องราวของลี่คิมฮวงอาหุยและลิ่มเซียนยี่ไม่ได้เป็นเพียงตำนานในยุทธจักรแต่ยังสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ความงามที่ล่อลวงและความรักที่ยากจะต้านทานหลังเหตุการณ์นี้ทั้งอาหุยและลิ่มเซียนยี่ได้หายตัวไปจากยุทธจักรไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหนหรือเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบแต่เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืม
ทิ้งไว้เพียงคำถามให้ผู้คนสงสัยว่าสุดท้ายแล้วอาหุยและลิมเซียนยีจะมีชีวิตอย่างไรต่อไปแล้วที่บอกกันว่าความงามและความรักคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดนั้นจริงหรือไม่ฤทธิ์มีดสั้นคือนิยายที่ยิ่งใหญ่แห่งยุทธภพในโลกที่หิมะขาวโพลนลมหนาวแทรกซึมถึงกระดูกและความเงียบงันปกคลุมในดินแดนเพียงแค่คำบรรยายฉากเริ่มต้นของเรื่องฤทธิ์มีดสั้นก็ได้พาผู้อ่านเข้าสู่โลกแห่งยุทธภพเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่การต่อสู้เพื่อชัยชนะแต่ยังสะท้อนถึงความจริงของชีวิตอ่านสนุกจนแทบวางไม่ลงนิยายเรื่องนี้คือผลงานชิ้นเอกของโกวเล้งนักประพันธ์ผู้เปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นบทกวีแห่งยุทธจักรในโลกแห่งฤทธิ์มีดสั้นคือการต่อสู้ที่ลึกซึ้งกว่าการใช้กำลังฤทธิ์มีดสั้นไม่ได้เป็นเพียงนิยายกำลังภายในที่เล่าถึงการประลองยุทธแต่เป็นภาพสะท้อนของโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งตัวละครหลักอย่างลี่คิมฮวงชายผู้ครอบครองมีดบินที่ไม่เคยพลาดเป้าเขาไม่ใช่เพียงยอดฝีมือผู้เก่งกาจแต่ยังเป็นคนที่ต้องเผชิญกับความเปล่าเปลี่ยวและบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจลี่คิมฮวงเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความยุติธรรมท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมการทรยศและความผิดหวังเขาต้องต่อสู้ไม่เพียงแค่กับศัตรูแต่ยังต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดในหัวใจตัวเองอีกตัวละครสำคัญในเรื่องคืออาหุยมือกระบี่หนุ่มผู้เงียบขรึมและเดียวดายแต่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์และมั่นคงความสัมพันธ์ระหว่างลี่คิมฮวงและอาหุยเป็นมิตรภาพที่เกิดจากความจริงใจท่ามกลางยุทธภพที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงพวกเขาคือเพื่อนแท้ที่เชื่อมั่นในกันและกันความรักโลภโกรธหลงครบรสในทุกแง่มุมที่มีในนิยายฤทธิ์มีดสั้นทุกมิติของชีวิตถูกนำเสนออย่างลึกซึ้งตั้งแต่ความรักที่งดงามความแค้นที่บาดลึกความโลภที่นำพาความหายนะไปจนถึงการเสียสละที่น่าชื่นชมเรื่องราวในนิยายเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของมนุษย์ด้วยภาษาที่งดงามเหมือนบทกวีโกวเล้งได้รังสรรค์ฤทธิ์มีดสั้นด้วยสำนวนที่งดงามคำบรรยายในเรื่องเต็มไปด้วยจินตนาการและความลึกซึ้งอย่างเช่นลมหนาวเหมือนคมมีดหิมะคือความว่างเปล่าและหัวใจคนคือเป้าหมายที่มีดต้องปักลงไปคำพูดเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงเรื่องราวในยุทธภพแต่ยังทิ้งข้อคิดที่ตราตรึงใจผู้อ่านนิยายยังแฝงแง่คิดและปรัชญาเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับความจริงนิยายทำให้เรายอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตและเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญหรือจะเป็นความว่างเปล่าในจิตใจไม่ว่าคนเราจะมีพลังหรือชื่อเสียงเพียงใดความว้าเหวคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ความหมายของชีวิตสามารถค้นพบได้ผ่านมิตรภาพและความยุติธรรมรวมไปถึงมิตรภาพและความซื่อสัตย์ในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงการมีมิตรแท้คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดนอกจากนั้นนิยายเรื่องนี้ยังเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันเลือนหายฤทธิ์มีดสั้นไม่ใช่เพียงนิยายกำลังภายในแต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สะท้อนถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์และคุณค่าของมิตรภาพนิยายเล่มนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อผู้อ่านทุกยุคสมัยทำให้เราตระหนักถึงความงดงามที่ซ่อนอยู่ในความทุกข์และเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวเดินไปในชีวิตด้วยความหวังกล่าวโดยสรุปก็คือฤทธิ์มีดสั้นคือเรื่องราวที่ไม่เพียงแต่เล่าถึงยุทธภพแต่ยังเข้าถึงหัวใจของคนอ่านที่เมื่ออ่านจบแล้วเราอาจได้มองเห็นด้านหนึ่งของตัวเองที่มีส่วนคล้ายตัวละครบางตัวที่อยู่ในนั้นและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง